ากาศฝนตกดีดีพี่น้องตอนนี้อยู่ที่พักแห่งหนึ่งนะคะงานวันนี้อยู่ที่ขอนแก่นช่วงสายๆฝนเสียงฝนตกเราแบบมีแห้งเพราะแต่ได้ยินเสียงฝนสดชื่นโลดมันหนองบรรยากาศดีดีถ้าไปตกอยู่สวนตกใครต้นใหม่นี่แห้งสิครับมันหอนมันเอาหลายกัดตกลงมาแบบเดียวมีแห้งห่างฝนตกบ่น้อทางบ้านพี่น้องต้นใหม่ก็ไปซุ่มไปเขียวแล้วบัดนี้ฝนตกแล้ว